ครับเรามาพบกับช่องสัตว์น้อยน่ารักชื่อไมโลนะครับตัวนี้คันอีกแล้วครับมาเจอตัวนี้ก็คันนี่เหมือนเดิมครับเจอแต่หมาคันนะไม่รู้จะคันเลยแลกหนาฮัลโหลคันอะไรฮะคันอะไรฮัลโหลจิ๊ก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 อันนี้จิ๊ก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 อันนี้จิ๊ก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 อันนี้จิ๊ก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 คันแล้วคันนี่นั่นแหละครับเดี๋ยวนี้จะคันครับนี่ก็คันดูด้วยครับตัวนี้มีขู่นะมีคู่ครับคู่ครับเดี๋ยวหน้าชัดๆครับน้องไม่เลยอันนี้มาเร็วมาเร็วครับมาเร็วครับมาเร็วครับเดี๋ยวอ้าวเถอะครับเอาครับเฮ้ยนี่ฮัลโหลนี่ขันไม่เลิกครับตัวนี้ขันอยู่ที่เดียวครับจะขันอะไรทั้งนั้นมาแต่ไม่อาบน้ำจ๊ะเดี๋ยวหน้าของเขาสวยมากครับนี่แม่มาแล้วครับอันนี้แล้วครับเจออะไรครับดูท่านั่งครับดูท่านั่งเขาครับนะครับอ้าวเดี๋ยวครับเมื่อคืนสงสัยไม่ได้นอนครับจะเข้าครับครับวันนี้เรามาดูความน่ารักของมันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ